ยอดที่โอนเมื่อวานนี้1,400,000 บาทพอดีเป๊ะเพราะว่าเติมยอดปัดให้เป็นศูนย์มันมีเศษสตังค์เยอะมีคนปิดยอดสุดท้ายไป 5,000 แล้วก็มีเศษสตังค์เติมเข้าไปก็1,400,000 บาทพอดีเป๊ะอ้าวแล้วจะซื้อไว้ยังไงอ่ะ000อ่ะ140เนี่ย จริงเปล่าจริงถ้ากูรู้กูรวยไปแล้วกูบอกให้